เตกิล่าสตูดิโอสวัสดีครับพบกับผมเก่งเตกิล่าอีกครั้งนะครับวันนี้ครับผมจะมาทำเสื้อมัดย้อมลายก้นหอยใช่ครับหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยลายก้นหอยมันธรรมดามากเลยนะแต่วันนี้ครับผมจะใส่เทคนิค DNA ลงไปนะครับว่าลายก้นหอย DNA มันจะเป็นยังไงนะครับจะทำยากไหมหรือว่าทำง่ายแต่ที่แน่ๆคือสวยงามแปลกตาแน่นอนครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเราไปทำกันเลยครับไปครับ
sorry ass DJ. You can get some.